ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องประชุมนี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับช่วงหัวข้อนี้เป็นหัวข้อพิเศษมากเพราะว่าเรามีผู้ที่มีบทบาทสำคัญมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคุณที่มีความคิดเรื่องวิสัยทัศน์ของการกีฬานะครับวันนี้เรามีทั้งท่านนายกรัฐมนตรีทั้งนักกีฬานักมวยไทยซึ่งได้รับความนิยมสูงสุดในระดับโลกมีนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก2 สมัยอยู่ในที่นี้นะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะขออนุญาตเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในฐานะที่นอกเหนือท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารแล้วก็ยังเป็นผู้ที่สนใจเรื่องการกีฬาแล้วมีความคิดมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะทำให้การกีฬาของไทยได้มีการพัฒนาต่อไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้ทั้งคนไทยมีสุขภาพดีและทั้งให้การกีฬาเป็นส่วนสำคัญในการที่จะเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของประเทศไทยอยากจะเรียนถามท่านว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรทั้งเรื่องการพัฒนาคนพัฒนาระบบนิเวศของการกีฬาแล้วก็ทำให้กีฬาไทยไปสู่ระดับโลกครับครับสวัสดีท่านผู้รับชมทั้งที่นี่และทางที่บ้านนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาพูดคุยกันในเรื่องของกีฬาวันนี้นะครับผมขอย้อนไปสักประมาณ20 ปีที่ผ่านมาแล้วกันนะครับวงการกีฬาไทยก็กีฬามันมีอยู่นานแล้วล่ะแต่ว่ากีฬากับการพาณิชย์เนี่ยผมเชื่อว่าในช่วง20 ปีหลังเนี่ยมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากนะครับกราฟของรายได้ของนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีแต่แค่มวยกับฟุตบอลนะครับแต่ปัจจุบันนี้ตัวอย่างข้างๆนี้ชัดเจนนะครับคุณเทนนิสเหรียญทอง2 เหรียญทองนี่ผมเชื่อว่ารายได้สปอนเซอร์ต่างๆก็มากันอย่างมโหฬารนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นการแค่สะกิดตรงผิวเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เพิ่งเป็นการเริ่มต้นของใช้คำว่ายุคทองของกีฬาเชิงพาณิชย์แล้วกันนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรอยู่60 กว่าล้านคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกอล์ฟนะครับไม่ว่าเป็นนักเทควันโดไม่เป็นมวยไม่ว่าเป็นฟุตบอลเนี่ยเราได้รับการนิยมชมชอบจากทั่วโลกอย่างมโหฬารโดยเฉพาะยิ่งขออนุญาตเกริ่นถึงเรื่องมวยไทยก่อนแล้วกันนะครับเป็นกีฬาเดียวก็ว่าได้ที่มีคำว่าไทยอยู่นะครับเพราะนั้นการต้องทำการตลาดเนี่ยผมเชื่อว่าใช้ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะในการที่จะโฆษณาว่าเป็นของคนไทยนะครับผมเชื่อว่าเราทุกคนมีความภาคภูมิใจนะครับที่กีฬามวยไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกได้อย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงหลังมีเรื่องของวันแชมเปี้ยนชิพมีหลายๆทัวร์นาเมนต์ที่สามารถทำให้เราไปอยู่ในสายตาโลกนะครับผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราเริ่มต้นที่ตัวนักกีฬาก่อนดีกว่านะครับสมัยก่อนเนี่ยคุณบัวขาวเองก็ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นเลเจนด์นะครับแล้วก็มีรายได้ดีเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วโลกก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดลองจินตนาการย้อนยุคไปหน่อยแล้วกันนะครับว่าสัก20 กว่าปีที่แล้วหรือตอนที่คุณบัวขาวอยู่อายุประมาณ10 กว่าเนี่ยได้มีการดูแลร่างกายนะครับไม่ว่าจะด้านโภชนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาเทรนกล้ามเนื้อมัดต่างๆที่จะมาใช้ประโยชน์ในการชกมวยเนี่ยผมเชื่อว่าอายุหรือว่าช่วงที่พีคเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานขึ้นนะครับในแง่ของวิทยาศาสตร์การกีฬาในแง่ของโภชนาการที่เราต้องมาเสริมกันตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยสามารถช่วยเหลือให้ทางนักกีฬาได้มีเข้าถึงเรื่องพวกนี้ได้อีกเยอะมากนะครับถ้าเกิดพูดเรื่องเชิงพาณิชย์เนี่ยก็ต้องไม่ลืมว่าตัวนักกีฬาเองเนี่ยเรามีการมุ่งมั่นในการเทรนตัวเองเยอะมากอย่างไรก็ตามเรื่องของรายได้ก็เป็นเรื่องสำคัญการต่อรองกับเจ้าของทีมกับสปอนเซอร์กับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายสินค้าต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่านักกีฬาเองเนี่ยเราต้องการคนที่มีความสามารถคนที่มีความจริงใจกับตัวนักกีฬาเนี่ยที่จะช่วยเพิ่มรายได้เขาค่อนข้างจะเยอะมากเนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะต้องเดินไปข้างหน้าในอนาคตถ้าเกิดได้คนที่ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายไม่มีความจริงใจหรืออาจจะพูดไปไกลถึงขนาดต้องมีไลเซนส์ก็ว่าได้นะครับในการเข้ามาช่วยดูแลนักกีฬาทางด้านเชิงพาณิชย์เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อยอดไปถึงทางราชการหรือทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องมีบทบาทที่ต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันเรามีกองทุนกีฬาเรามีการกีฬาแห่งประเทศไทยเรามีกระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวนะครับขอบเขตความรับผิดชอบของงานต่างๆเนี่ยก็มี
โอเวอร์แลปพอสมควรเหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดยกตัวอย่างเช่นกองทุนพัฒนากีฬาเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานใหญ่ที่ให้การสนับสนุนทางด้านงบประมาณสำหรับกีฬาประเภทต่างๆอันนี้ก็ไม่เป็นเรื่องลับอะไรนะครับผมเชื่อว่าเรื่องของการที่เรามีการallocate budget ไปให้กับกีฬาประเภทต่างๆเนี่ยเรามีความเป็นธรรมหรือเปล่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดในการที่เราจะแบ่งเงินไปตามที่ต่างๆนะครับโครงการของรัฐบาลท่านนายกแพทองทาน1รัฐวิสาหกิจ1กีฬาก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้พลังหนุนจากภาคเอกชนมากยิ่งขึ้นในการที่เข้ามาซัพพอร์ตนักกีฬานะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับคุณหมอครับครับผมท่านพูดถึงเรื่องการพัฒนานักกีฬาการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีวิทยาลัยพระศึกษาก็เยอะพอสมควรนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาเองก็มีสอนกันบ้างในคณะแพทยศาสตร์แต่มันไม่มีการทำกันอย่างจริงจังนี่ท่านอยากจะให้มันเริ่มต้นกันยังไงครับผมเชื่อว่าต้องเริ่มต้นด้วยที่บ้านก่อนด้วยนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างคุณเจชนาทิพย์แล้วกันครับเป็นนักฟุตบอลจริงๆแล้วเบอร์หนึ่งในดวงใจของทุกคนนะครับที่บ้านเขาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาได้ดูแลดีมากครับเรื่องอาหารการกินเรื่องวินัยในแง่ของการนอนการกินการเทรนต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องมาจากที่บ้านก่อนใช่ครับนะครับตรงนี้แล้วก็เรื่องของความรู้องค์ความรู้เนี่ยแน่นอนครับที่โรงเรียนตั้งแต่โรงเรียนประถมไปเลยก็ว่าได้เพราะว่าปัจจุบันนี้กีฬาเนี่ยถ้าเกิดจะไประดับโลกจริงๆเนี่ยต้องมีการเริ่มต้นตั้งแต่อายุบางทียังไม่ถึง10 ขวบเลยการพัฒนากล้ามเนื้อมัดต่างๆเนี่ยบางอันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะลุกขึ้นเล่นเวทไปเลยมันก็ไม่ใช่นะครับต้องใช้องค์ความรู้ที่เข้ามาเป็นประกอบที่สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านยกตัวอย่างอย่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เขาเริ่มฝึกตั้งแต่เด็กๆเลยเขามีสถาบันอย่างนั้นนะครับเราน่าจะมีอย่างนั้นบ้างนะครับแน่นอนครับผมเชื่อว่าการที่เรามีนักกีฬาเยอะแล้วเรามีทรัพยากรความพร้อมเนี่ยผ่านวิทยาลัยพละศึกษาต่างๆแล้วยิงคอร์สพละศึกษาเองก็มีการบรรจุเข้าไปในหลักสูตรอยู่แล้วนะครับท่านพูดถึงกองทุนพัฒนากีฬาซึ่งเป็นกองทุนที่ได้เงินจากภาษีเหล้าบุหรี่ก็ปีหนึ่งก็จำนวนเป็นหลักพันล้านตรงนี้ท่านมีแนวทางยังไงครับจะให้กองทุนมาช่วยในแง่ของการพัฒนานักกีฬาด้วยนอกจากการให้รางวัลนักกีฬาที่ไปแข่งขันแล้วได้เหรียญมาผมว่าการให้รางวัลเนี่ยมันเป็นการให้ incentive ปลายเหตุมากกว่านะครับผมว่าต้นเหตุเนี่ยต้องเอาเงินจากกองทุนเนี่ยไปพัฒนาสมาคมกีฬาต่างๆที่เราคิดว่ามีศักยภาพจริงนะครับเรื่องของการแบ่งสรรงบประมาณไปตามหน่วยงานกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาคมฟุตบอลสมาคมเทควันโดต่างๆเนี่ยมันต้องมีหลายๆปัจจัยในการที่จะต้องพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นผลสำเร็จของสมาคมกีฬานั้นๆยกตัวอย่างเช่นสมาคมเทควันโดอย่างนี้เป็นต้นใช่ครับนะครับถึงแม้ว่าคนเล่นก็จะยังไม่เยอะมากนักแต่ว่าน้องเทนนิสที่นั่งอยู่ที่นี่กับผมเชื่อว่าเป็นความหวังและแรงบันดาลใจของหนุ่มสาวทั่วประเทศนะครับถ้าเกิดทางกองทุนกีฬาหรือภาคเอกชนไม่ให้การสนับสนุนเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็อาจจะไม่ได้มีเหรียญทองอีกต่อไปใช่ครับนะครับตรงนี้เนี่ยการแบ่งสรรงบประมาณเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญผมเชื่อว่าหลายๆคนในวงการกีฬาเนี่ยคงทราบกันดีอยู่ว่าต้องพูดตรงๆนะครับว่าการจัดสรรงบประมาณเนี่ยไม่เป็นธรรมนะครับไม่มี KPI ที่ชัดเจนในการแบ่งสรรปันส่วนงบประมาณตรงนี้นะครับก็ขอฝากผู้จัดการกองทุนไว้ด้วยแล้วกันว่าก็เข้าใจว่าเพิ่งมารับหน้าที่แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและต้องมีการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยครับท่านพูดถึงสมาคมเทควันโดซึ่งคุณเทนนิสอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นสมาคมที่มีการบริหารจัดการดีเด่นนะครับแต่ว่าเราเห็นบางกีฬาเนี่ยซึ่งภาคเอกชนมีบทบาทมากอย่างเช่นกรณีของแบดมินตันบ้านทองหยอดตรงนี้ท่านคิดว่าเราควรจะมีอะไรที่เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับภาคเอกชนที่เขาสนใจส่งเสริมเรื่องนี้อย่างจริงจังไหมครับผมว่าเรื่องของการลดหย่อนภาษีเป็นเรื่องสำคัญนะครับมีเท่าที่ทราบขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันอย่างเช่นปูซีเมนต์ไทยเป็นต้นอย่างเช่นสิงห์คอร์ปอเรชั่นเป็นต้นเนี่ยหรือว่าปตทเนี่ยก็เป็น3หน่วยงานหลักที่คำทูมายว่าเขาให้ความสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับแล้วปัจจุบันนี้อย่างเช่นนักกอล์ฟสุภาพสตรีเองก็ไปถึงระดับท็อป 10 หรือว่านัมเบอร์วันของโลกได้ในบางโอกาสเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นความหวังและแรงบันดาลใจอันหนึ่งเหมือนกันนะครับครับงั้นเรื่องสิทธิประโยชน์คงเป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านคงอยากเห็นด้วยท่านพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจการกีฬาสปอร์ตเอคโนมีไม่ทราบว่าในประเทศไทยเองถ้าเปรียบเทียบกับในระดับโลกเนี่ย
สปอร์ต Economy ของเราเป็นยังไงบ้างครับตัวเอเจนต์ตัวการที่จะส่งเสริมนักกีฬาให้มีรายได้ คือไม่ใช่เป็นเพียงแค่สุขภาพหรือสมัครเล่น แต่ว่าทุกคนมีรายได้ที่ทุกคนอยากเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จครับ ผมว่าเราเป็นช่วงเริ่มต้นของขาขึ้น ครับ นะครับดูได้จากยกตัวอย่างเช่นมวยไทยเป็นต้นเนี่ยนะครับนักมวยไทยเนี่ยอายุในการที่จะประกอบอาชีพช่วงพีคจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีไม่แค่กี่ปี ครับ นะครับแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยก็สามารถไปเป็นครูฝึกได้ ครับ สามารถไปทำธุรกิจที่ขายซิวเวเนียร์ขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยต่างๆ ได้อีก ครับ นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยแล้วมวยไทยเนี่ยเป็นกิจกรรมเป็นกีฬาระดับโลกจริงๆนะครับเมื่อกี้ก็เดินผ่านซุ้มบางซุ้มเนี่ยก็มีค่ายมวยที่ภูเก็ต ครับ ซึ่งมีชาวต่างชาติเข้ามาเทรนที่นี่เนี่ยบางทีเป็นเดือนนะครับมีโรงแรมมีร้านอาหารครบวงจร ก็ถือว่าเป็นธุรกิจอันหนึ่งซึ่งน่าสนับสนุนนะ ค ค รั รั บบ ครับท่านพูดถึงมวยไทยผมจะขอข้ามไปที่คุณบัวขาวบัญชาเมฆนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้พาดพิงว่าดูแลสุขภาพอย่างดีนะครับ แต่ว่าเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยวงการมวยไทยเองยังไม่ได้มีการพัฒนามาถึงระดับที่มีอย่างลีกระดับโลกนะฮะอันนี้คุณบัวขาวประสบความสำเร็จได้ยังไงครับ ในภาวะที่ทุกอย่างมันไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น ก็จริงแล้วก็พูดถึงคำว่ามวยไทยการดูแลสุขภาพมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเฉพาะความเป็นความคิดของแต่ละคนเพราะว่ามันการใช้มวยไทยมันต้องใช้ร่างกายอย่างสูงมากนะครับ ก็ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนนะครับที่บัวขาวได้ลดแล่นนะเดินทางไปชกเวทีต่างประเทศเรื่อยๆนะครับก็ต้องใช้ร่างกายต้องไปปะทะกับชาวต่างชาติที่มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับฉะนั้นเราก็ตอนนั้นความวิสัชการกีฬาก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาเหมือนถึงทุกวันนี้นะครับก็บัวขาวก็ใช้เหมือนกับเทคนิคธรรมชาตินะครับการซ้อมเกิดขึ้น แต่ว่าการซ้อมแต่ละช่วงเนี่ยมันก็มีการวางระบบวางแผน การเดินทางการเก็บตัวต่างๆ ใช้เวลาเป็นระยะการจะขึ้นชกอยู่แล้วครับ แล้วทำไมถึงไม่มีคนอื่นๆ ประสบความสำเร็จเหมือนคุณบัวขาวฮะ จริงแล้วก็มันเป็นช่วงมันเป็นแต่ละการขึ้นเวทีมากกว่าครับว่าเพราะหลังๆนี้ก็จะมีรายการหรือมีน้องๆแล้วมีนักมวยรุ่นหลังๆเริ่มมีประสบการณ์เริ่มมีความสำเร็จมากขึ้น เพราะว่าช่วงตอนหลังนี้ก็จะมีรายการระดับโลกเกิดขึ้น ครับ ครับผม วินัยมีส่วนสำคัญ แน่นอนครับการมีวินัยผมว่ามันสำคัญแน่นอนครับแล้วก็การดูแลสุขภาพการดูแลเรื่องอาหาร การดูแลเรื่องการพักผ่อนอย่างดีครับแน่นอนการเป็นนักกีฬาอาชีพเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราแค่ซ้อมแล้วก็เพลินๆนะครับการเก็บตัวหรือการดูแลสุขภาพตัวเองมันเป็นเรื่องที่ทุกคนนักกีฬามืออาชีพต้องมีวินัยอยู่แล้วครับ ในฐานะที่เป็นนักมวยไทยที่ประสบความสำเร็จนะฮะอยากเห็นวงการมวยไทยตอนนี้เรามีท่านผู้ใหญ่อย่างท่านรัฐมนตรี ครับ เศรษฐาหรือตัวประธานซอฟต์พาวเวอร์กีฬามวยไทยเนี่ยอยากเห็นวงการมวยไทยพัฒนาอะไรที่แบบคนอื่นวงการอื่นเขาทำหรือเราไปเห็นอย่างหลาย ๆ ประเทศอย่างญี่ปุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีอะไรที่เขาทำแล้วเรารู้สึกเราอยากจะให้เราทำอย่างนั้นได้บ้าง จริงแล้วในฐานะมวยไทยที่ผมได้เดินทางไปสัมมนาหรือไปโปรโมทหลาย ๆ ประเทศ ผมได้เล็งเห็นทุกวันนี้ก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็โปรโมทให้กับเยาวชน แล้วก็สร้างบุคลากรเกี่ยวกับมวยไทยนะครับผมเล็งเห็นว่าวันข้างหน้าเราอาจจะมีบุคลากรมวยไทยน้อยลงนะครับของประเทศไทยเรานะครับเพราะว่าตอนนี้รสนิยมหรือว่าความนิยมของคำว่ามวยไทยชาวต่างชาติ เยอะมากเยอะขึ้น ตั้งแต่ตอนนี้เขาเริ่มฝึกซ้อมตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว ครับ นะครับเด็กๆนี่โหไปดูแล้วซ้อมเก่งมาก แล้วก็แบบมีความถนัดเกี่ยวกับมวยไทยมากเลยตัวนี้ครับแต่ย้อนกลับมาเมืองไทยเราก็ไปดูแต่ละค่ายแต่ละยิมอาจจะเริ่มน้อยลง เริ่มมีการมาซ้อมมวยน้อยลงกลัวว่าวันข้างหน้าบุคลากรหรือว่านักมวยไทยเราจะน้อยลง นักมวยไทยที่เป็นคนไทยจะน้อยลง ใช่ เราจะเห็นนักมวยไทยที่เป็นคนต่างชาติเยอะขึ้น เยอะขึ้น
ผมไปครั้งหนึ่งที่มีการไปโปรโมทที่ฮ่องกง ครับ เด็ก 6-7 ขวบ ครับ มาเรียนมวยไทย นั่นแหละครับ มีอุปกรณ์ครบเครื่องทั้งหมด ต้อง เลย ครับถูกต้องแล้ว มัน ก็ กลายเป็นการออกกำลังกาย ถูกต้องเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบมากครับเขาก็พากันพ่อแม่เขาก็จะสนับสนุนนะครับ ตั้งแต่เด็กๆมาละก็คิดว่าต่อไปบุคลากรต่างชาติอาจจะเยอะขึ้นครับ ครับ เห็นคุณบัวขาวขึ้นเวที Head in the Cloud กับมิลลิแล้วเมื่อสัก 2 วันที่ผ่านมา ครับ ขึ้นเวทีที่นี่ ครับ พร้อมกับแดนซ์ด้วย คิดยังไงครับ จริงแล้วก็ผมเห็นผมเห็นว่าการเดี๋ยวนี้การชกมวยไทยเราไม่ใช่แค่ชกให้บนเวทีให้ทุกคนได้เห็นว่าเป็นมืออาชีพอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือศิลปะของเรานะครับ หรือว่าแม่ไม้มวยไทยเราสามารถที่จะเอาไปโชว์หลากหลายเวทีหลากหลายสถานการณ์ที่เอาไปโชว์บนเวทีโลก หรือว่าเวทีที่มีเกี่ยวกับการโชว์แม่ไม้มวยไทยว่าเดี๋ยวนี้มันขายได้ตรงนี้ครับผมอย่างเช่น ล่าสุดก็ได้ไปขึ้นเวทีระดับโลกกับน้องมะลิที่ได้แต่งเพลงเกี่ยวกับขึ้นมวยเป็นคำว่ามวยนะครับ แล้วก็เอาคอลเลคชันกับบัวขาวขึ้น ก็เป็นเสียงได้ตอบรับคือฮาในวันนั้นครับ ครับ ครับ เพลง One Punch One ซึ่ง Punch ใช่ เป็นไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์ ครับผม ครับมีการแลกหมัดกัน ใช่ หน่อย ครับ นะครับครับผมมาที่คุณเทนนิสพานิพักวงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเหรียญทองนะครับ คือเป็นนักกีฬาเทควันโด ซึ่งมีรากฐานมาจากประเทศเกาหลี มองเปรียบเทียบแล้วเนี่ยวงการกีฬาไทย มวยไทยหรือวงการกีฬาอื่นๆเนี่ยทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีนักกีฬาเด่นๆ เหมือนกับที่เทควันโดสมาคมเทควันโดทำฮะมีอะไรที่ทำให้สมาคมเทควันโดเนี่ยแตกต่างจากที่อื่น จากการพูดคุยกับนักกีฬาประเภทต่างๆ ที่ไปโอลิมปิกด้วยกันฮะ สำหรับเทควันโดค่ะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอะไรเลย นอกจากเต็มที่กับการฝึกซ้อม เพื่อพัฒนาตัวเองให้พร้อมที่สุดในวันแข่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินค่ะ ทางสมาคมมีอาหารให้ทานค่ะ แต่ก็จะมีเฉพาะมื้อเย็นตอนเช้ากับตอนกลางวันหนูก็ต้องหาทานเอง แต่ก็ถือว่ามื้อเย็นเป็นมื้อที่ประหยัดเวลาในการพักผ่อนในการออกไปหาของกินได้เยอะค่ะ หนูไม่ต้องกังวลใด ๆ เรื่องโภชนาการ เพราะมีอาหารที่ถูกหลักอนามัยสำหรับคนลดน้ำหนัก คนควบคุมน้ำหนัก หรือแม้กระทั่งคนเพิ่มน้ำหนักค่ะ เรื่องที่สองก็คงเป็นเรื่องที่พักค่ะ ไม่ต้องไปนอนที่บ้านหรือว่านอนที่อื่นต้องหาที่อื่น คือทางสมาคมมีที่พักให้หนูนอนค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่ฝึกซ้อมหนูคิดว่ามันสะดวกสบายต่อการเดินทางมาซ้อม แล้วก็กลับไปพักผ่อนค่ะ เรื่องจิตใจค่ะหนูมีความกดดันมากๆจากแรงใจแรงเชียร์จากทุกคน แต่หนูก็เอามันออกได้ เพราะว่ามีนักจิตวิทยาที่คอยช่วยค่ะ เรื่องซ้อมก็คงเต็มที่มากๆสำหรับโค้ชเชแล้วก็รวมไปถึงโค้ชทุกคนที่คอยใส่อาวุธใส่เทคนิคต่างๆ ให้ ซึ่งไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงเลยค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นกังวลก็คือเรื่องเรียนในตอนที่เรียนหนังสืออยู่ที่จุฬาค่ะหนูก็รู้สึก ครับ ว่าค่อนข้างเป็นอุปสรรค เพราะว่าเหนื่อยเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้ว หนูก็ฝันอยากจะเรียนจบที่จุฬาไปพร้อมๆ กับการเล่นเทควันโดค่ะ มันเหนื่อยหน่อยแต่หนูก็ทำได้ แต่ก็ถ้าถามว่าถ้าตัดเรื่องเรียนไปก็คงทำไม่ได้ เพราะว่าความรู้มันก็จะอยู่กับเราตลอดไป เพราะฉะนั้นหนูก็ไม่อยากให้ตัวเองทิ้งเรื่องเรียนรวมไปถึงที่บ้านก็ปลูกฝังมาตลอดว่าต้องเรียนให้ดี แล้วก็กีฬาก็ต้องเล่นให้เด่นด้วยค่ะ ครับประเด็นเรื่องจิตวิทยาเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเทนนิสพูดน่าสนใจมาก ผมทราบว่าระหว่างการฝึกซ้อมนี่มีความกดดันมาก ค่ะ มีคนเคยเล่าว่าถึงขนาดแบบว่าถูกห้ามจำกัดการทานอาหารชนิดที่น้ำตาซึมเลย ค่ะ มันจำเป็นต้องทำขนาดนั้นไหมหรือนักจิตวิทยาช่วยเราแบบไหนครับ ต้องช่วยกัน2 ถึง 3 ฝ่ายเลยค่ะ มีทั้งนักโภชนาการ นักจิตวิทยา แล้วก็โค้ชด้วยค่ะ เพราะว่าด้วยรูปร่างที่สูงมากๆ 173 ค่ะ แต่ต้องลงรุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมค่ะ ตลอดระยะเวลาที่เล่นเทควันโดมาตลอดก็ต้องควบคุมน้ำหนักค่ะ มีการฝึกซ้อมที่หนักมากๆ ถ้าหากช่วงไหนกินอาหารที่ไม่ดีก็ทำให้ประสิทธิภาพในการฝึกซ้อมต่ำไม่มีแรง รวมไปถึงตอนแข่งก็ซ้อมมา 100%แต่ว่าพอไปแข่งออกมา 50%ซึ่ง
มันก็ไม่ถูกต้องค่ะ หนูก็เลยมองเห็นถึงความสำคัญทุกๆอย่าง ต้องกินให้ดี ต้องกินให้ถูก ลดน้ำหนักให้ถูกวิธีมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็จิตวิทยาก็มีส่วนช่วยในเรื่องของสภาพจิตใจในการควบคุมน้ำหนักในการเอาชนะใจตัวเอง หรือแม้กระทั่งในการแข่งขันพลังหลังจากเล่นมาไม่ว่าจะแพ้หรือชนะค่ะ ครับฟังจากคุณเทนนิสแล้วต้องถามท่านนายกรัฐมนตรีแล้วครับ เรื่องการพัฒนานักกีฬาอย่างที่พูดถึงเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยนะครับทำไมเราไม่สามารถจะทำให้ทางองค์กรกีฬาสมาคมกีฬาทุ่มเทตรงนี้ได้มากอย่างที่ควรจะเป็นอย่างที่บอกว่า1รัฐวิสาหกิจ1กีฬา1รัฐวิสาหกิจอันนี้พยายามทำมาไม่ทราบมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับ ผมว่าต้องกลับไปเรื่องเดิมที่เราพูดคุยคือเรื่องของงบประมาณ ครับ นะครับการแบ่งสรรงบประมาณที่เป็นธรรม ใช่ แล้วได้ประโยชน์สูงสุดต้องยึดมั่นกับผลสำเร็จของสมาคมกีฬานั้นๆด้วย ครับ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยถ่อมตัวมากเวลาพูดก็คือเมื่อกี้พี่หมอแตะไปนิดนึงคือเรื่องของวินัยกับการซ้อมหนักนะครับจะมีพรสวรรค์เยอะขนาดไหนก็ตามทีถ้าไม่มีพรแสวงไม่มีวินัยนะครับอย่างของน้องเทนนิสเนี่ยและของคุณบัวขาวก็เหมือนกัน เพราะว่าแข่งในรุ่นที่มีน้ำหนักจำกัดเนี่ยนะครับสูง170 กว่าต้องทำให้ได้49 กิโลเนี่ยผมเชื่อว่าใช่ไหมครับเป็นเรื่องที่เราต้องมีไม่ใช่วินัยต้องตื่นมาซ้อมอย่างเดียว วินัยทางด้านการรับประทานอาหารทางด้านการนอนทางด้านการพักผ่อนเนี่ยเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับส่วนทางภาครัฐเนี่ยผมเชื่อว่ากองทุนพัฒนากีฬาหรือกระทรวงโดยกระทรวงการท่องเที่ยวมีหน้าที่กำกับดูแลเนี่ย ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง นะครับแล้วก็ผลักดันเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยจะมีหน่วยงานทักก้ามีซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านรัฐบาลเข้ามาช่วยผลักดันให้ไปสู่ระดับโลกได้เนี่ย ครับ ที่พี่หมอบอกว่าไปที่ฮ่องกงแล้วเห็นนักชกมวย 7-8 ขวบต่างชาติเนี่ยผมกลับมองเป็นเรื่องดี ใช่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับทำให้เรามีการพัฒนาทำให้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยกระจายไปทั่วโลกได้ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าจะเหมาะสมและถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่าผมให้เป็นข้อคิดไว้ว่าเรื่องของศิลปินแห่งชาติเนี่ย อืม ผมอ่านที่ไหนผมจำไม่ได้แล้ว ครับ ไม่แน่ใจว่าไม่มีนักกีฬาเลยนะ ไม่มีครับ เป็น ศิลปินแห่งชาติไม่มีนักกีฬาเลย ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่มี ใช่ไห เล ม ย ครับแล้วก็ศิลปินแห่งชาติก็ได้สิทธิพิเศษหลายอย่าง ครับ เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลด้วยเหมือนกัน ครับ นะครับก็ผมว่าจังหวะเหมาะสมก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็น่าจะมีการผลักดันถ้าเกิดเป็นเหรียญทอง2 เหรียญเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครได้รับ นะครับหรือว่าการที่คุณบัวขาวไปเผยแพร่ไม้มวยไทยเป็นในต่างประเทศเนี่ย ครับ ก็ฝากไว้แล้วกันในถ้าเกิดผมให้ได้ผมก็คงให้เป็นศิลปินแห่งชาติ เอา ครับ ครับผมว่าเป็นเรื่องใหม่มากเลยนะฮะที่น่าสนใจมาก เพราะอย่างที่ท่านนายกพูดเรื่องศิลปินแห่งชาติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านเกี่ยวกับการเขียนศิลปะดนตรีพื้นบ้านอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าทักกีฬาถ้าเรามองว่าจริงๆแล้วเราพูดว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็เป็นศิลปินนะฮะคือคนที่ใช้ร่างกายในการที่จะแสดงออกท่าทางต่างๆผมว่าอันนี้ก็คงเดี๋ยวฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมว่าให้ท่านพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องอยากจะกลับมาเรื่องเศรษฐกิจการกีฬาอีกทีหนึ่งครับคือผมว่าท่านนายกรัฐมนตรีเคยทำการสนับสนุนพวกนักกีฬาต่างๆ ที่อย่างเช่นมีค่ายอย่างให้คุณเจชนาทิพย์เนี่ยจะยังไงครับมันจะกลายเป็นทำให้การกีฬาเนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่สามารถที่ทำให้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของนักกีฬาได้รับชื่อเสียงได้รับความสำเร็จแล้วเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งรายได้ที่สามารถจะพัฒนาต่อไปได้ให้กับทั้งองค์กรธุรกิจของไทยหรือตัวประเทศเองด้วยได้ยังไงบ้างครับ เมื่อกี้คุณหมอยกตัวอย่างคุณเจชนาทิพย์มาเนี่ยนะครับสัญญาของเจชนาทิพย์กับต้นสังกัดสโมสรปัจจุบันเนี่ย ครับ มูลค่ากว่า100 ล้านนะ โอ้ อันนี้ยังไม่นับสปอนเซอร์ชิพต่างๆอีก ครับ ที่ตามมาอีก ใช่ นะครับ ผมถือว่ามันต้องเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างการกีฬาเอง อืม นะครับสมาคมฟุตบอลเองก็ตาม ครับ ทีนะครับที่เรามีปัญหาเรื่องของผู้ตัดสิน เรื่องของความยุติธรรมต่างๆเนี่ยซึ่งก็จะมีการถกเถียงกันพอสมควรเหมือนกัน ครับ นะครับเรื่องของโควต้านักเตะต่างชาติ อืม ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งมีการถกเถียงกันในวงกว้าง ครับ เพราะทีแรกก็มีแค่2 คนตอนหลังเพิ่มเป็น5เป็นเยอะไปหมดจนกระทั่งการแข่งขันบางแข่งขันเนี่ยระหว่างประเทศเนี่ยเราเกือบสโมสรไทยเนี่ยเกือบไม่มีนักเตะไทยเลย ครับ ก็ว่าได้อันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะต้อง
ก่อนที่วงการจะพัฒนาไปแบบพรีเมียร์ลีกเนี่ยซึ่งไม่จำกัดสัญชาติเลยเนี่ย อืม ต้องมีเก็บพื้นที่ไว้สำหรับคนไทยด้วยเหมือนกัน ครับ นะครับเพราะฟุตบอลแน่นอนเป็นกีฬาที่กว้างขวางที่สุดเป็นกีฬาที่ได้ความนิยมชมชอบสูงสุดนะครับแล้วเราเองเราก็มีนักเตะหลายๆคนที่เป็นไอดอลแล้วก็มีรายได้สูง อืม ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องฝากไว้ที่สมาคมฟุตบอลด้วยเพราะรัฐบาลก็คงไปก้าวไก่ายในแง่ของกฎกติกามารยาทคงไม่ได้ ครับ นะครับ มีคนชอบพูดอยู่เสมอว่าเมื่อไหร่ฟุตบอลไทยจะไปฟุตบอลโลก ท่านมีแนวทางยังไงไหมครับ ที่จะสามารถทำให้วงการฟุตบอลไทย ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็ถือว่าอยู่ระดับแนวหน้ามาก ๆของเอเชีย วันนี้ก็อาจจะอยู่กลางๆนะครับ มีอะไรที่เราต้องทำให้มันดีกว่านี้ได้ สมัยก่อนเราเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนตอนนี้ก็ไม่แน่ใจแล้ว ใช่ครับ นะครับผมได้ยินมาว่าสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยก่อนที่เขาจะไปถึงบอลโลกได้ครั้งแรกผมจำไม่ได้ปีอะไร แต่ก่อนเขาไปถึงตรงนั้นเนี่ยเขาวางรากฐานไว้30 ปีล่วงหน้า อืม ผมไม่แน่ใจว่าของเรารับหนึ่งหรือยัง อย่า นะครับอันนี้ก็เป็นไม่ได้มาพูดเพื่อให้หมดความหวังและกำลังใจนะครับ แต่ว่ามันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ที่สมาคมฟุตบอลเลยนะไม่ว่าจะปั้นรากฐานของเด็กๆขึ้นมาก็ตามที อย่างเช่นตอนที่ทำเรื่องหนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งกีฬาเนี่ยเข้าใจว่าผมจำไม่ได้ปตทให้ไป50 ล้านนะครับผมในตอนนั้นที่นั่งอยู่ในรัฐมนตรีคลังด้วย ก็บอกไปที่สครว่า 50 ล้านเนี่ยต้องไปพัฒนาลีกรองนะ อืม ไม่ให้พัฒนาพรีเมียร์ลีก ครับ นะครับก็ต้องขอบคุณสมาคมฟุตบอลที่ไปเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ตรงนั้นก่อนมันต้องพัฒนาตั้งแต่รากฐานก่อน ใช่ แล้วแน่นอนครับเรื่องโภชนาการเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องการทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเติบโตขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูกันให้ดีๆนะครับไม่งั้นผมคิดว่าไกลเกินฝันครับยังบอกไม่ได้เลยว่าอีกกี่ปีจะไปบอลโลก นะครับก็มีโจ๊กอ่ะมีเขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปบอลโลกได้ ก็ต้องเป็นเจ้าภาพอย่างเดียว อืม นะครับ เราก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรามาพูดเล่นกันนะครับ เพราะว่าผมว่าความหวังของคนไทยหลายๆคนความหวังของนักเตะหลายๆคนเนี่ยแน่นอนครับเราก็อยากจะไปฟุตบอลโลกนะครับ ครับครับ เวลาพูดถึงฟุตบอลโลกก็มีประเด็นเรื่องการถ่ายทอดสดอีกแล้ว ว่าตอนนี้ก็จะมีประเด็นว่าจะได้ดูหรือไม่ได้ดูต้องแบบถ่ายทอดจะต้องทุกๆ ช่องจะต้องร่วมกันหมดไม่มีโฆษณาท่านมีแนวทางนี้ไหมครับ เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยเราดูฟุตบอลโลกนี่เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเราจะได้ดูหรือไม่ครับ ก็มีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่กว่าจะได้ดูก็วันสุดท้าย ใช่ครับ นะครับเรื่อง must have เรื่องอะไรใช่ไหมฮะซึ่ง ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากดีนะว่าก็กำหนดให้ชัดเจนไปเลยดีกว่าว่ากีฬาอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยอะไรที่ต้องมีให้ดู ครับ ยูโรแชมเปี้ยนชิพ อืม นะครับหรือว่าจะเป็นฟุตบอลโลกแอฟริกันเนชั่นคัพหรือแม้กระทั่งเอเชียนคัพก็ตามที ครับ เหล่านี้เนี่ยก็อยากให้กำหนดไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับ ครับการกีฬาไทยมันมีปัญหาอันหนึ่งคือเรื่องสถิติต่างๆ ที่มันไม่ค่อยมีการเก็บอย่างเป็นระบบนะฮะเพราะว่าถ้าหากอย่างไปดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แบรดพิตต์เล่นผมจำชื่อไม่ได้ละมอนนี่เกมหรืออะไรสักอย่างมอนนี่บอลอะไรเงี้ยคือการใช้สถิติมาเนี่ยมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์อะไรต่างๆได้ ปัญหาวันนี้ของการกีฬาไทยเรื่องสถิติเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเหมือนกันไม่ทราบท่านอยากเห็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยก็ต้องมีการคาดแล้วก็บอกว่าวิ่งเท่าไหร่มี ครั ส บ ปรินต์กี่หน ใช่ครับ ใช่ไหมครับเรื่องของแอสซิสต์กี่หนยิงกี่ประตูเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจำหมดอะ อืม นะครับอย่างคุณเกียรติศักดิ์ศรีนาเมืองตั้งแต่เล่นทีมชาติมายิงไปกี่ประตูเนี่ยแต่ ครับ เรื่องแอสซิสต์หรือเรื่องคนที่ขยันวิ่งมากๆเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่มีการเก็บเรคคอร์ดเลย ใช่ครับ นะครับเรื่องใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาใช้โปรแกรมมิ่งต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในการพัฒนาร่างกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆสโมสรมีแล้วไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือบางกอกกลาสเนี่ยแล้วก็ทรูแบงคอกเข้าใจว่า 3 อันเนี่ย3 สโมสรเนี่ยมีการเก็บสถิติแล้วชัดเจน ครับ แต่สมาคมฟุตบอลไทยเองเนี่ยถามว่าในกรในขอเนี่ยถ้าเกิดไม่ถามตัวเขาเนี่ยว่าเขาติดทีมชาติมากี่หนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาบอกไม่ได้ ใช่ ที่อังกฤษเขามีคำว่าแคป ครับ ใช่ไหมครับอย่างสตีเฟนเจอราร์ดได้มา104แคปอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าติดทีมชาติทีนึงเขาก็มีหมวกมาให้อันหนึ่ง อืม ซึ่งก็เป็นความหวังแรงบันดาลใจเป็นเกียรติยศอันหนึ่งเหมือนกัน ครับ เรามีไหม อืม ใช่ไหมครับมันก็เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณติดทีมชาติปั๊บก็มีการพิธีมอบติดทีมชาติหนแรก ครับ มีได้รับการยอมรับ ครับ เป็นต้นเหล่านี้เนี่ยผมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยเราไม่ควรมองข้าม อืม นะครับเพราะมันเป็นการสร้างความหวังและแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ได้นะครับ ครับสึกมองไปทางไหนก็มีปัญหาที่เราจะต้องเข้าไปแตะหมดนะครับ ตอนนี้ในแง่ของการคิดเชิงบริหารจัดการในฐานะที่ท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนเนี่ย
ท่านอยากเห็นกระบวนการจัดการมันบูรณาการยังไง แล้วก็มีภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ได้มากแค่ไหนครับ ผมว่าถ้าเกิดจะเป็นภาครัฐเนี่ยเราต้องพูดคุยกันก่อนนะครั ครับ บ ว่าตั้งแต่กระทรวงกีฬา ใช่ ใช่ไหมครับและท่องเที่ยวเนี่ย ครับ กองทุนกีฬา อืม การกีฬาแห่งประเทศไทย3 หน่วยงานนี่มีโอเวอร์แลปมีอำนาจที่ค่อนข้างที่จะทับซ้อน ครับ หรือไม่ชัดเจน ครับ นะครับถ้าการกีฬาไทยไม่พัฒนา เดี๋ยวก็โยงกันไปว่าเป็นเรื่องของกกทเป็นเรื่องของผู้จัดการกองทุน เป็นเรื่องของรัฐมนตรีบ้างเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีการไปสะสางตรงนี้ให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับไม่อยากจะใช้แนะนำเพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่า ว่าอาจจะมีการยุบกองทุนกีฬาหรือเปล่า แล้วก็ขึ้นตรงทุกอย่างขึ้นตรงกับกระทรวงเองหรือเปล่า ครับ ใช่ไหมครับจะได้บริหารจัดการได้ดีขึ้น อืม การที่เรามีการเอาเขตงบประมาณไปที่หน่วยงานต่างๆ ก็ต้องทำให้เหมาะสม ครับ เราจะให้เอกชนเข้ามาช่วยได้ยังไง ขณะที่ภาคราชการเองก็ยังไม่มีความโปร่งใสเกิดขึ้น ครับ อันนี้ก็ต้องเห็นใจภาคเอกชนนะครับ ครับนั้นผมไปคุณบัวขาวอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากเห็นวงการมวยไทยที่ตอนนี้คุณบัวขาวถือว่าเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ทุกคนยังรักแล้วก็อยากจะได้มีโอกาสสัมผัสอยู่เสมอเนี่ยมวยไทยในอนาคตในความฝันที่คุณบัวขาวอยากเห็น มันจะเป็นยังไงครับ มันจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหน มันจะประสบความสำเร็จในอาชีพกันขนาดไหน ตอนนี้เรามีมวยไทยเรือน10 ล้านบาทแล้ว มันจะต้องไปแบบระดับ100 ล้านไหมอะไรยังไงครับ จริง จริง ๆ ก่อนที่ได้บัวขาวได้ไปรถเล่นเวทีต่างประเทศคือตอนนั้นอยู่K1นะครับตอนนั้นก็รสนิยมคำว่าของมวยไทยมันก็ยังไม่มีกระเตื้อนไม่มีนิยมมากนะครับ ก็เลยพอเราได้ไปสัมผัสขึ้นเวทีK1ณตอนนั้นก็คือผมได้เล็งเห็นความนิยมชื่นชอบของการผู้ชมเข้าไปดูในเวทีมวยนะครับคือมันเป็นปรากฏการณ์ที่บัวขาวไม่เคยเห็นมาก่อน คือคนดูแล้วระดับหลายหมื่นคนนะครับก็รู้สึกแบบเฮ้ยมวยไทยเรามีค่าขนาดนี้เลยเหรอเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับก็เลยคิดจะทำยังไงผลักดันยังไงให้คำว่ามวยไทยได้เข้าไปอยู่ในทุกคนไม่ใช่เฉพาะอาชีพอย่างเดียวนะครับก็เลยได้สัมภาษณ์กับสื่อไปว่าอยากจะเล็งเห็นนะครับให้มวยไทยเข้าสู่ระดับแพร่หลายกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะอาชีพว่ามาเรียนมวยไทยแล้วต้องมาชกอย่างเดียวนะครับก็ทุกวันนี้ก็เลยเห็นความแปลกใหม่กับคนแพร่หลายแล้วก็คนเยาวชนนะครับเห็นคนเดินใส่กางเกงมวยเดินห้างพายนวมเดินห้างมันรู้สึกสิ่งที่เราได้คิดสิ่งที่เราได้พูดไปมันเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็แพร่หลายไปหมดเลยครับทั้งเยาวชนเด็กนะครับคนรุ่นใหม่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่ก่อนผู้หญิงจะไม่ได้แตะนะครับไม่ได้สัมผัสไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับมวยไทยเลยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงนะครับหรือว่าเยาวชนหันมาซ้อมมวยไทยผมรู้สึกว่านั่นแหละครับสิ่งที่ผมได้อยากจะเล็งเห็นความแปลกใหม่นะครับที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกีฬามวยไทยหรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะนะครับเดี๋ยวนี้อุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้ากางเกงมวยนั่นแหละครับเกิดขึ้นเป็นเม็ดเงินด้วยธุรกิจนะครับแพร่หลายกับยิมมวยต่างๆเกิดขึ้นก็เลยทำให้มีการกระจายนะครับคนมาเรียนมวยคนมาสัมผัสมาซื้ออุปกรณ์ต่างๆก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันต้องมีเป็นแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ต่อไปผมก็อยากจะผลักดันนะครับเพื่อที่จะให้มีเยาวชนหรือมีบุคลากรที่เยาวชนมาหันมาซ้อมมวยไทยเพื่อที่จะอาจจะมีเป็นมืออาชีพไปวันข้างหน้าได้ครับ ครับ ตอนนี้มียิมที่สอนมวยไทยอยู่ประมาณ40,000 แห่งทั่วโลก ครับ ครับอันนี้เราจะทำยังไงที่ทำให้มีคนไทยที่ไปเป็นโค้ชได้มากขึ้นตรงนี้ที่มีการอบรมพวกครูมวยต่างๆ ที่อาจจะอายุมากแล้วเนี่ยมีเยอะไหมครับในวงการนี้ จริงๆแล้วก็มีมันจริงๆแล้วมันก็ต้องมันยังไม่มีมากแต่เพราะว่าจริงๆเราก็อยากจะต่อไปอยากจะให้มีการฝึกสอนโค้ช
ครูสอนมวย ครับ ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากเป็นนักมวยแล้วก็อาจจะมีโค้ชเพราะว่าบุคลากรโค้ชบางครั้งอาจจะยังไม่มีความชำนาญมากเท่าไหร่ ครับ ครับก็คิดว่าต่อไปอาจจะมีโค้ชที่เราได้หลังจากเลิกชกแล้วอาจจะไปเป็นโค้ชต่อไปนะก็เป็นไปได้ตรงนี้เกิดขึ้นครับ เห็นอย่างเทควันโดเขามีแบบสายดำสายนู่นสายนี่มวยไทยจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับ ตัวนี้มวยไทยก็ยังไม่มีนะครับผมว่าคิดว่ายังไม่มียังมีเป็นเวอร์คลาสระดับสายดำสายขาวสายเขียวอะไรต่างผมว่ามันก็ยังคือตอนนี้มวยไทยมันก็เหมารวมความเป็นมืออาชีพ อืม นะความเก่งความสามารถเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับรักฝึกซ้อมด้วยตัวเองไปอย่างนั้นครับ นั่นคือสิ่งที่คุณบัวขาวอยากเห็นคืออยากเห็นการจัดระบบใหม่ ถูก มี ต้อง มา ค ต รั ร บ ฐาน จัดระบบแล้วก็ ทำให้เป็นสากล ใช่ครับให้มันเป็นแผนกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากจะให้มันอย่างเช่นท่านนายกบอกว่าอยากมีกองทุนกระจายให้มันเข้ากับ ใช่ ชุมชน กระจายให้เข้าจังหวัดพื้นที่เพื่อที่จะผลักดันมีงบประมาณให้กับเยาวชนที่อยู่ตามจังหวัดอะไรต่างๆที่เขาอยากจะเรียนมวย แต่ว่าเขายังไม่มีโอกาสไม่มีอุปกรณ์ อยากจะมาเข้ายิมต่างๆ มันก็ยังอาจจะยังอยากต้องการแบบนั้นเกิดขึ้นอยู่นะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยได้คุยกับคณะกรรมการต่างๆ แล้วว่าทำยังไงได้ ให้มันมีวิธีที่เขาได้ฝึกซ้อมให้ได้มีวิธีให้เขาได้แข่งนะครับกระจายไปทั่วจังหวัด ผมคิดว่าถ้ามีวิธีเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบุคลากรหรือว่าจะมีนักมวยของเราเกิดขึ้นแพร่หลายอย่างแน่นอน อย่างเช่น สมัยก่อนที่บัวขาวเริ่มชกนั้น มันมีงานเยอะมากนะครับที่บัวขาวเริ่มชกก็คือมันเป็นกีฬาเฉพาะใกล้ตัวบัวขาวก็เลยมีงานวัดมีงานโรงเรียนมีการจัดมวยเกิดขึ้นนะครับนั่นแหละก็เลยเห็นความแตกต่างอยากจะขึ้นบนเวทีมั่งบัวขาวก็เลยได้ไปขึ้นเวทีพอขึ้นเวทีปุ๊บครั้งแรกติดใจเลยนะครับหลังจากนั้นตะเวนหาชกตามเวทีวัดเวทีโรงเรียนตลอดหนังสือแทบจะไม่ได้เข้าโรงเรียนเลย หาที่ซ้อมมวยหาที่ชกมวยอย่างเดียวเลยนะครับก็เลยมีความชื่นชอบหลังจากนั้น กีฬามวยก็อยู่กับบัวขาวมาตลอด ครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ คงมีเด็กอีกเป็นหมื่นเป็นแสน ครับ ที่อาจจะอยากเป็นอย่างนี้บ้าง ถูกต้อง นะครับ นั่นเลยก็อยากบัวขาวก็อยากแบบทำยังไงให้กีฬาพวกนี้อยู่ในตามพื้นที่แพร่หลายในประเทศไทยเราเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีทางรัฐเข้าไปสนับสนุนนักมวยที่ประจำค่าย หรือว่านักกีฬามวยเข้าทะเบียนนะครับของชาติแบบนี้ทำให้ผมว่าต่อไปอาจจะมีเยาวชนเกิดขึ้นกับนักมวยมืออาชีพได้ครับ อาจจะมี1อำเภอ1ยิ ครั ม บ มวย ประมาณนั้น ให้มีมาตรฐาน ครับ ที่ทุกคนสามารถจะเข้ายิมได้ ถูกต้องประมาณ เมื่อก่อนนี้เต้นแอโรบิกกันตอนนี้มา มา เรียนมวยไทยกัน เรียนตั้งการ์ดตั้งไหว้ครูก็ยังดี ตั้ง อ่า ปลดป้องเอาท่าเอาทางผมว่าต่อไปอาจจะถ้าเกิด1หรือว่า10 คนชอบสักคนหนึ่งมันก็ยังดีเกิดความให้อาชีพเขาได้ครับ ครับขอบคุณครับคุณเทนนิสนะครับ อะไรคือความฝันเอาไม่ใช่เฉพาะแค่เทควันโดก็ได้นะครับกีฬาต่างๆ ที่คุณเทนนิสอยากเห็นคนไทยเนี่ยได้มีโอกาสไปพังงาดในเวทีโลก แล้วก็กลายเป็นกรณีศึกษา แล้วก็รวมทั้งนำมาสู่รายได้ของตนเองและก็ของประเทศด้วยครับ ค่ะ ถ้าถามว่าความฝันของหนูคืออะไรก็คงเป็นเหรียญทองโอลิมปิก อืม ตอนนี้มันทำสำเร็จแล้วค่ะ ไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว แต่พอหลังจากได้มาทำยิมเทควันโดค่ะ มันก็เกิดอีกหนึ่งความฝันขึ้นมา คือหนูอยากจะสร้างนักกีฬาคนคนหนึ่งที่จากไม่เป็นอะไรเลย ให้เก่งยิ่งขึ้นไปจากหนู เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูมีความรู้ความสามารถที่มากพอ แต่หนูอยากจะชาเลนจ์ด้วยการส่งต่อให้เขาได้ไหม อันนี้เป็นอีกหนึ่งความฝันที่หนูอยากจะทำให้ได้ค่ะ คือปั้นนักกีฬาให้เก่งกว่าหนูค่ะ อืมน่าสนใจมากคือจะทำยิม ซึ่งแน่นอนเหมือนเป็นการทำธุรกิจ การเริ่มต้นทำธุรกิจมีอะไรที่เป็นอุปสรรคแล้วอยากให้รัฐบาล หรืออยากให้ฝ่ายนโยบายเขาสนับสนุนไหมครับ สำหรับหนูคิดว่าเด็กไทยเยาวชนไทยมีความสามารถเยอะ แล้วก็สนใจในการเล่นกีฬาก็เยอะค่ะ มีไอดอลอย่างพี่ๆนักกีฬาเยอะมากมายเลยค่ะซุปเปอร์บอลพี่บัวขาวรถถังหรือแม้กระทั่งกีฬาอีกหลากหลายกีฬาค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกได้คือบางคนมีความฝันแต่ว่าไม่มีเงินค่ะ อืม หนูรู้สึกว่าถ้า
ทุกคนสามารถเข้าถึงกีฬาที่เขารักได้ก็จะดีมากๆค่ะหนูเห็นอาจจะมีเป็นแคมป์ฝึกซ้อมหรือว่าเป็นสนามกีฬาที่ให้ฝึก แต่มันก็แค่1 วันเท่านั้น หรือว่าเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นหนูรู้สึกว่าถ้าอยากจะเป็นนักกีฬาที่เก่งและมีความสามารถมันต้องมีความต่อเนื่อง มันต้องทำซ้ำๆไม่ใช่แค่ฝึกแค่ครั้งเดียวหรือว่าไม่กี่วันจะสำเร็จแบบพวกเราได้หรือว่าแบบทุกๆคนที่เป็นนักกีฬาได้ค่ะมันก็ต้องใช้ความสม่ำเสมอถึงตอนนี้จะไม่มีเงินหนูก็พยายามเข้าถึงทุกๆคนคือการทำคลิปวิดีโออาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าเป็นการเรียนออนไลน์ค่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการส่งต่อพลังเล็กๆน้อยๆหรือความฝันให้กับเขาในการต่อยอดให้เขาแบบมีพลังไม่ต้องฝันใหญ่มากก็ได้ แต่แค่มีความฝันหนูก็รู้สึกว่าการเป็นนักกีฬาของหนูคอมพีทแล้วที่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆค่ะ ตรงนี้ต้องเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีแล้วครับเพราะว่าตัวอย่างของเทนนิสที่มีความฝันอยากจะส่งต่อเรื่องความรู้ความสามารถไปถึงคนรุ่นหลังต่อไปเนี่ยปัญหาที่บอกไม่ใช่ทุกคนมีเงินคุณบัวขาวมีเงิน แต่หลายๆคนนี่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นงั้นรัฐบาลจะมีบทบาทอย่างไรในการส่งเสริมเรื่องการถ้าจะต้องส่งเสริมการลงทุนคนที่เป็นนักกีฬาระดับอย่างนี้ฮะเป็นศิลปินแห่งชาติที่พร้อมที่จะทำตรงนี้เพื่อให้ธุรกิจเนี้ยได้เริ่มต้นได้อย่างง่ายมากกว่าที่จะต้องไปกู้เงินอะไรกันมากมายหรืออาจจะมีความฝันอื่นๆที่ท่านรัฐมนตรีเห็นว่าอยากเห็นวงการกีฬาของไทยตอนนี้ปรับปรุงไปครั้งใหญ่อย่างไรครับ ผมว่ามีหลายๆมิตินะครับเมื่อกี้น้องเทนนิสพูดมาเรื่องหนึ่งเนี่ยผมว่าสำคัญมากที่สุดเลยคือเรื่องของการมีกีฬาต่างๆเนี่ยต้องมีไอดอล ใช่ครับ ฟุตบอลเจชนาทิพย์อย่างเช่น ฟุตบอลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะทุกคนชอบเล่นอยู่แล้ว ครับ เป็นกีฬาที่มีความนิยมชมชอบสูง เทควันโดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีมากอันหนึ่ง ครับ ก็ต้องยอมรับก็ต้องขอพูดตรงไปตรงมาว่าอยู่ดีๆคนจะไม่เล่นเทควันโดเนี่ยมีน้อยมาก ใช่ไหมครับ น้องเทนนิสเนี่ย2 เหรียญทองเนี่ย ครับ เป็นไอดอล อืม เป็นความหวังและแรงบันดาลใจของคนทั้งประเทศ ถ้าเกิดน้องไปเปิดเทควันโดจิมตัวเองไม่มีเหรียญทองเลยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่มีทางสำเร็จ ใช่ครับ ผมบอกได้เต็มปากไม่มีทางสำเร็จ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทายอินเกี่ยวเรื่องอินเซนティブที่เขาประสบความสำเร็จเราจะบอกว่าถ้าเกิดว่านักกีฬาบางประเภทที่มีความนิยมชมชอบเนี่ยน้อยหน่อย อืม แต่ถ้าเกิดเจ้าของเหรียญทองมาได้เนี่ยกองทุนกีฬาให้งบส่วนหนึ่งไปเปิดคลินิก หรือไปเปิดเทรนนิ่งเซ็นเตอร์เหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ผมเคยเถียงกับท่านอดีตรองนายกกิติรัตน์ซึ่งท่านก็เป็นคนบ้ากีฬามากเนี่ย ครับ ท่านพยายามสนับสนุนเต็มที่เลยกีฬาขออนุญาตเอ่ยแล้วกันนะปิงปองเป็น ครับ ต้นเนี่ยท่านชอบมากเลย ท่านใช้ทุ่มเทของท่านทุกๆอนูที่ท่านมีอยู่เลยพยายามจะขุนปิงปองให้เกิดขึ้นมาได้ อืม แต่ผมเถียงกับท่านคนหนึ่งอะบอกปิงปองไม่มีไอดอล อืม ใช่ไหมอย่างกีฬามวยเนี่ยยังมีเรามีไอดอล2 คนนั่งอยู่บนเวทีนี้นะครับ นะครับซึ่งได้มาด้วยหยาดเหงื่อได้มาทั้งดิสซิ p ลินได้มาทั้งฮาร์ดเวิร์กหลายๆอย่างเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลเองเนี่ยต้องสนับสนุนบุคคลเหล่านี้ที่ถ้าเกิดเป็นกีฬาอย่างเช่นเทควันโดเนี่ยเหรียญทองโอลิมปิกถือว่าเป็นจุดสูงสุดในชีวิต ใช่ครับ ใช่ไหมครับอย่างคุณบัวขาวเนี่ยแน่นอนมวยเป็นที่นิยมชมชอบทั่วโลกใช่ไหมครับเรื่องของที่เราบอกศิลปินแห่งชาติต่างๆนานาเนี่ยเป็นความหวังและแรงบันดาลใจอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดผมก็จะถ้าเกิดเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยมีเงินเดือนด้วยนะใช่ไหมครับ ใช่ครับมีเงิน ใช่ไหมครับมีเงินเดือนด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วได้ตลอดชีวิตด้วย ใช่ครับ นะครับก็เป็นแค่อันหนึ่งอะแต่ว่ากองทุนกีฬาเองก็ต้องตั้งกฎกติกาชัดเจนว่ากีฬาบางประเภท อย่างเช่นมวยฟุตบอลเนี่ยอาจจะไม่มีทุนพิเศษเพื่อไปเปิดเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ อืม แต่ถ้าเกิดคุณได้เหรียญทองปิงปองมา อืม ได้เหรียญทองเทควันโดมา ครับ อะไรเหล่านี้เนี่ยน่าจะมีอินเซนティブพิเศษให้นะครับ ครับผม ขอบคุณครับงั้นสิ่งสุดท้ายที่ท่านอยากฝากไว้กับวงการกีฬาไทย ท่านอยากจะทำให้วงการกีฬาไทยเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้อย่างไรครับ ถ้าเกิดในแง่ของตัวนักกีฬาเองเนี่ยผมเชื่อว่าวินัยกับการทำงานหนักเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่ต้องเป็นสารตั้งต้นเลยของนักกีฬานะครับในส่วนของรัฐบาลเนี่ยในแง่ของความก็ต้องขออนุญาตพูดตรงไปตรงมานะครับความโปร่งใสของนโยบายในการสนับสนุนกีฬาประเภทต่างๆเนี่ยต้องให้ชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยนักกีฬาเองก็จะไม่มีแรงบันดาลใจในการที่จะฝึกซ้อม หรือสมาคมกีฬาต่างๆ ที่มี
นายกสมาคมเป็นบุคคลคุณภาพ อย่างเช่นท่านอาจารย์พิมลไม่ได้ยอมเพราะตรงนี้นะครับ ครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเทควันโดเนี่ยเริ่มต้นน่ะก็ แต่คุณพิมล คุณพิมล ครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ดีใจที่ท่านได้เป็นประธานโอลิมปิก ครับ นะครับก็ต้องช่วยกันพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นความโปร่งใสในแง่ของการ allocation ของงบประมาณ ไปให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วจากนั้นมาเมื่อนักกีฬามีวินัย work hard ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเรื่อง reward ต่างๆ มันก็ต้องตามมา ครับ แล้วผมเชื่อว่าเราไม่ต้องไปขอร้องนักธุรกิจหรือว่าภาคเอกชนหรอกครับ นักธุรกิจเนี่ยเขารู้ว่าตรงไหนมีเงินเข้าไปตรงนั้นแน่นอน ใช่ครับ ถ้ามีไอดอลนะครับมีอย่างน้องเทนนิสมีอย่างคุณบัวขาวมีอย่างเจชนาทิพย์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาวิ่งหาเองอยู่แล้ว อืม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ที่ตัวนักกีฬาเองแล้วก็ฝากไว้ที่รัฐบาลด้วยครับ ขอบพระคุณครับ ก็เป็นการบ้านที่ผมว่าทำให้ทุกคนมีกำลังใจว่าเราเห็นทิศทางจะเดินหน้าต่อในเรื่องนี้นะครับ ท่านประธานโอลิมปิกก็นั่งฟังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับครับเราใช้เวลาประมาณสักเกือบ 50 นาทีในการที่พูดคุยเรื่องนี้ โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนักบริหารและสำคัญคือท่านสนใจการกีฬาอย่างมากนะฮะช่วยสนับสนุนอย่างนักกีฬาหลายๆคนที่ท่านเป็นคนผลักดันมาตลอดอย่างเช่นเจชนาทิพย์นะเรามีอย่างไอดอลอย่างคุณบัวขาวคุณเทนนิสมาเล่าให้ฟัง ผมคิดว่าเรื่องกีฬาเป็นเรื่องสำคัญเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้ทั้งไม่ใช่แค่คนไทย ทั้งคนต่างชาติเองก็รักเราเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เขาหลงไหลเรา คุณบัวขาวไปที่ไหนนี่คนก็ต้อนรับ อยากจะได้มีโอกาสชื่นชมเมื่อกี้นี้ก็มีน้องๆเยาวชนเข้ามาถ่ายรูปด้วยนะครับงั้นก็ผมเชื่อว่าการกีฬาของไทยมีอนาคตที่สดใสเพียงแต่ว่าต้องทำอย่างที่ท่านรัฐมนตรีแนะนำทั้งเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคนเรื่องของการพัฒนาหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ แล้วก็มีการจัดงบประมาณอย่างโปร่งใส เรามีเงินทางด้านการกีฬาเนี่ยผมคิดว่าหลายพันล้านนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเราทำรายได้อีกมากมายเลยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับคุณบัวขาวบัญชาเมฆคุณเทนนิสวงศ์นิพักนะครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณค่ะ